วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนค่ะซึ่งวันนี้นะคะเล็กได้ไก่บ้านนะคะแล้วก็ได้พวงไข่อ่อนมาด้วยส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนค่ะเริ่มด้วยไก่บ้านนะคะวันนี้เล็กใช้ครึ่งตัวค่ะพวงไข่อ่อนค่ะใบมะขามอ่อนค่ะเครื่องต้มยำนะคะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงค่ะพริกสดนะคะแล้วก็มะเขือเทศค่ะในส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำปลาน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะแล้วก็เกลือค่ะเกลือเราจะใส่ตอนที่เราต้มไก่บ้านนะคะเพื่อที่จะรอให้เขาเปื่อยค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนนะคะก็หลังจากที่เราตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เกลือลงไปค่ะเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะก็ใส่เครื่องต้มยำค่ะก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเราก็นำไปบุบก่อนนะคะให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมาใส่หอมแดงลงไปด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ให้สมุนไพรนะคะเขาเข้ากันดีส่งกลิ่นหอมค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะใส่ไก่บ้านค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ไก่บ้านครึ่งตัวค่ะก็ประมาณ500 กรัมได้แล้วก็พวงไข่อ่อนค่ะเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วก็หั่นไส้ออกเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เครื่องสมุนไพรเรานะคะส่งกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไก่บ้านลงไปค่ะล้างทำความสะอาดแล้วก็ค่อยๆตักลงไปนะคะเดี๋ยวพอเลือดเขาลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องช้อนฟองออกอันนี้ก็รอให้เดือดนะคะงวดให้ไก่เปื่อยเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะใส่พวงไข่อ่อนนะคะเพราะว่าจะสุกง่ายกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เรานะคะต้มไก่เขาให้เปื่อยหน่อยเนาะแล้วก็ช้อนฟองออกละเริ่มที่จะเห็นว่าไก่เริ่มที่จะเปื่อยแล้วนะคะก็คือเนื้อเขาเริ่มที่จะหดตัวลงละเดี๋ยวเล็กจะใส่พวงไข่อ่อนลงไปเลยนะคะทีนี้เราก็รอให้เนื้อไก่นะคะแล้วก็พวงไข่เนี่ยสุกดีค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันค่ะโอเคค่ะหลังจากที่ไก่เรานะคะเริ่มงวดได้ที่แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะคะเริ่มจากการใส่น้ำตาลปี๊บนะคะก็ปรุงอาหารไทยนะคะก็ใส่น้ำตาลปี๊บมันก็จะเพิ่มความหอมเพิ่มความเข้มข้นนะคะของน้ำก็น้ำมะขามเปียกค่ะอันนี้เราเป็นต้มยำไก่ใบมะขามอ่อนเนาะแต่ว่าเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยเพื่อแบบความเข้มข้นของน้ำหลังจากนั้นเราก็จะได้ความเปรี้ยวความหอมนะคะจากยอดใบมะขามอ่อนค่ะปรุงน้ำปลานะคะสัก2 ช้อนก่อนแล้วก็พริกแดงค่ะส่วนพริกนะคะคือถ้าสมมุติว่าคนที่ชอบทานเผ็ดมากเนี่ยก็อาจจะใส่พริกไปตั้งแต่ตอนที่เราทำเครื่องต้มยำเลยเครื่องสมุนไพรเพราะว่าพริกเขาก็จะสุกแล้วก็แตกอะค่ะมันก็จะมีความเผ็ดออกมาอันนี้เราใส่ทีหลังก็จะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่แต่ว่าในสูตรของเล็กเองนะคะเล็กจะใส่พริกทอดลงไปด้วยค่ะก็เดี๋ยวจะใส่ตอนที่เราจะจัดเสิร์ฟเนาะต้มยำก็ต้องมีความเผ็ดความแซ่บนิดนึงโอเคแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ โ
ใช้มะเขือเทศสีดาเดี๋ยวรอมะเขือเทศสลดนิดนึงค่ะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยยอดใบมะขามอ่อนค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราชิมรสเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็พร้อมละที่จะปิดไฟแล้วก็ตบท้ายด้วยนะคะใบมะขามอ่อนค่ะคือทุกคนจะรู้ว่าเล็กทำเนี่ยก็จะกินกันได้แบบ3บ้าน8บ้านนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนนะคะโอเคค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะก่อนเสิร์ฟก็เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านด้วยพริกทอดนิดนึงค่ะแต่จริงๆถ้าไม่ชอบรสชาติเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแต่อันนี้เล็กเป็นคนทานเผ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะตักข้าวสวยร้อนๆมาทานคู่กันได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดตามรายละเอียดแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ